วันนี้ต้นข้าวโพดใกล้จะตายแล้วนะครับกำลังไม่ออกฝักทีแต่กำลังจะตายเรียบร้อยเลยต้นข้าวโพดแบบนี้ดูก่อนนะครับผู้สาวจับไปลูกพึ่งปลูกหลายวันแล้วไม่มียุ่งเลยเพราะติดกับกระเบื้องดูก่อนนะครับน้ำตายเลยกระเบื้องน้ำเทเลยฝั่งนู้นก็ได้ต้นไม้เยอะพอดีเลยอันนี้กับตรงนี้ด้วยเพิ่งทำความสะอาดไม่กี่วันแล้วก็ตัวนี้จะเหนื่อยลบกลางแล้วหน้าตัวนี้ใกล้จะลบแล้วฝั่งนี้ก็นี่จะปลูกอะไรแต่ไม่ปลูกอะไรแล้วดอกราคามาดูฝั่งนี้ขออภัยด้วยนะครับมืดมองไม่เห็นดูฝั่งนี้ด้วยนะครับข้างบนไม่ปิดทีประตูระเบียงนั่นไม่ปิดทีตอนนี้ก็จะดูมายากลตอนนั้นปลูกไม่กี่วันนะครับขออภัยด้วยเรื่องนี้เห็นแต่เฉียวๆนะครับคือมะละกอเพราะพันเม็ดไม่กี่วันนะครับดูปุ๋ยของกูของอากุ้งเอาไปแล้วนะครับอันนี้ของลูกอากุ้งเรื่องปัญหาคือปล่อยหมาไม่มีอะไรแต่เรื่องปัญหาคือฝนตกปัญหาคือถ้ามางาบองนะปะเอถ้าเป็นมางาบองก็มาทำความสะอาดนิดน้อยก็จบหรือไม่มาหนึ่งจะแปลว่ามาเพื่อแล้วทีนี้เราไม่กี่วันพักนี้ก็จะกลับไปอีกนี่เสียงลูกไก่ยังหนูได้ยินไหมเสียงทุกแก่นะครับดูสตอต้นนี้หมกอาดุหมดช่วงหน้าบ้านอีกเดี๋ยวแต่อันนี้สตอเห็นไหมเห็นพรมยาวคือสตอเมื่อกี้ป้ากับน้าเปิ้งมาใส่ปุ๋ยทีนี้ปัญหาคือถ้ากุ้งทำเลี้ยงเองวันที่12 สิงหาตรงกลับมาง่ายอีกทีนี้เรื่องอาหารก็ไม่ได้ต้องเปิดทำอาหารไว้แต่รายการอาหารนี้เมื่อวานวันนี้ประตูก็ไม่เปิดเพราะปิดราวก็ไม่เปิดตามคำพูดเพื่อนกุ้งเปิดแล้วก็
แต่เต้นมาปิดเองเสาร์อาทิตย์ปิดเองช่วงวันหยุดนะมันจะเป็นผสมพรรษาดูท้องฟ้าหมดเพียงวันนี้ขอบคุณครับ